กาญจนบุรีเกิดพายุถล่มหนักที่บ้านบ้องตี้อำเภอไซโยกนายอธิสันอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีสั่งนายอำเภอไซโยกนำเจ้าหน้าที่จากกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอและเจ้าหน้าที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าสำรวจความเสียหายพร้อมช่วยเหลือด่วนหลังเกิดเหตุพายุฝนกระหน่ำอย่างหนักทำสะพานขาด2 แห่งน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านบ้องตี้กว่า70หลังคาเรือนเหตุเกิดเมื่อช่วงเวลา 17-20.00 นาฬิกาของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา